TB Take Off Podcast แค่อยากให้รู้ เอาละครับทุกคน TB Take Off กลับกันมาอีกแล้วนะครับ ครับผม วันนี้เราอยู่ในรายการอะไรครับพี่เต้ TB Take Off Podcast แค่อยากให้รู้ครับพี่ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ เกี่ยวกับภัยพิบัติธรรมชาติกันบ้างดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับเกิดภัยพิบัติทั่วโลกเลยนะฮะ ครับ ไม่ว่าจะเป็นที่หลาย ๆ ประเทศได้ประสบพบเจอนะครับ ครับผม และตอนนี้ที่ชัดเจนที่สุดที่เราเห็นกันในข่าวทุกๆวัน ครับ นั่นก็คือแผ่นดินไหวนี่เอง ครับพี่ และตอนนี้แผ่นดินไหวก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วนะครับ ครับ เพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยเองก็ได้ผลกระทบจากแผ่นดินไหวล่าสุดที่เราไม่เคยเจอกันหนักเป็นครั้งแรกด้วยเช่นกันนะฮะ ใช่ครับผม แผ่นดินไหวเกิดจากอะไรครับพี่เต้ แผ่นดินไหวเนี่ยเกิดจากการปลดปล่อยพลังงานความเครียดสะสมในเปลือกโลก ครับ อย่างฉับพลันครับผม ครับผม ทำให้เกิดคลื่นไหวสะเทือนแผ่กระจายออกจากจุดศูนย์กลาง ทำให้แบบพื้นผิวดินเนี่ยสะเทือนแล้วก็สร้างความเสียหาย แก่อาคารสิ่งปลูกสร้าง ครับ ปรากฏการณ์นี้นะพี่เกิดจาก2 สาเหตุหลักๆก็คือ ครับ กระบวนการทางธรรมชาติ ครับ เช่นการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกตามรอยเลื่อนที่มีพลัง และก็การกระทำของมนุษย์ ครับผม เช่นการทำเหมืองหรือว่าการสร้างเขื่อนขนาดใหญ่ครับพี่ ตัวแผ่นดินไหวนะครับเป็นปรากฏการณ์สั่นสะเทือนหรือการเขย่าของพื้นผิวโลกอย่างที่พี่เต้บอกนะครับ ครับ เพื่อปรับตัวให้อยู่ในสภาวะสมดุลเนาะซึ่งแผ่นดินไหวเนี่ยสามารถก่อให้เกิดความเสียหายและภัยพิบัติต่อบ้านเมือง ครับ แล้วก็สิ่งก่อสร้างที่อยู่อาศัยสิ่งมีชีวิต ส่วนสาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหวนั้น ส่วนใหญ่เกิดจากธรรมชาติ ครับพี่ ด้วยแผ่นดินไหวบางลักษณะสามารถเกิดได้จากการกระทำของมนุษย์ได้เช่นกันอย่างที่พี่เต้พูดเมื่อกี้เลยนะครับ ครับผม แล้วก็มีความรุนแรงที่น้อยกว่าที่เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะครับ นักธรณีวิทยาเนี่ยประมาณกันว่าวันหนึ่งเนี่ยจะเกิดแผ่นดินไหวประมาณ 1,000 ครั้ง โอ้ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นแผ่นดินไหวที่มีการสั่นสะเทือนเพียงเบาๆเท่านั้นนะครับ ครับ คนทั่วไปเนี่ยจะไม่รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนใดๆเหล่านั้นเลยนะครับผม เลยครับผมจะขอพูดถึงสาเหตุของการเกิดตามธรรมชาติเพิ่มเติมหน่อยกันแล้วกันพี่ ได้ครับ เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาใต้พื้นผิวโลกเป็นหลักครับผม ครับ อย่างเช่น การเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก ครับ ที่เราพูดไปแล้ว เช่นแบบเปลือกโลกเบียดชนหรือว่าแยกออกจากกัน ซึ่งมันจะเกิดขึ้นแนวระหว่างรอยต่อธรณีเกี่ยวกับแผ่นเปลือกโลกนะ ใช่ครับพี่ ครับผม แล้วก็รอยเลื่อนที่มีพลัง ครับ ก็คือหินตามแนวรอยเลื่อนเนี่ยเคลื่อนตัวกระทันหัน เนื่องจากทนแรงเค้นสะสมไม่ไหวครับพี่ มันก็คือที่พี่เต้สื่อก็คือ มันเลื่อนเคลื่อนที่หรือ ครับ แตกหัก หรือเกิดการโอนถ่ายพลังงานศักดิ์ผ่านในชั้นหินที่อยู่ติดกันใช่ไหมพี่ ใช่ครับผ พ ม ลังงานศักดิ์นี้อยู่ในรูปเคลื่อนไหวแบบสะเทือน ครับ แล้วยังไงต่อครับพี่เต้ อีกอย่างหนึงก็คือจะเป็นแบบที่เราน่าจะสังเกตได้ง่ายที่สุดเลย ครับ ภูเขาไฟระเบิดครับพี่ ครับผม โดยมหาสมุทรหรือว่าแผ่นดินเนี่ยสั่นสะเทือนจากแรงดันของหินหนืด ครับ ที่ดันตัวขึ้นมาอย่างรุนแรงครับผม ครับผม และอย่างสุดท้ายก็คือดินถล่มขนาดใหญ่ครับพี่ ครับ เกิดจากการพังทลายของโพรงใต้ดินหรือว่าหน้าผาชัน ครับ ทำให้มีแรงสั่นสะเทือนรอบบริเวณเลยครับพี่ ครับผมอย่างที่พี่เต้พูดเอาไว้นะครับ ครับ คือศูนย์การเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยมันจะเกิดตามรอยเลื่อนอย่างพี่เต้พูดเมื่อกี้เลย ครับผม แล้วก็อยู่ในระดับความลึกต่างๆของผิวโลกนะ เท่าที่เคยวัดได้ลึกสุดในชั้นเมนทัลเนี่ยส่วนจุดที่อยู่ในระดับที่สูงกว่านี้เนี่ยณตำแหน่งผิวโลกเรียกว่าจุดเหนือศูนย์เกิดแผ่นดินไหวโดยการศึกษาเรื่องแผ่นดินไหวและคลื่นสั่นสะเทือนที่ถูกส่งออกมา ครับ เรียกว่าวิทยาแผ่นดินไหวเมื่อจุดเหนือศูนย์เกิดแผ่นดินไหวของแผ่นดินไหวขนาดใหญ่อยู่นอกชายฝั่งอาจจะเกิดคลื่นสึนามิตามมาได้นะครับนอกจากนี้แผ่นดินไหวยังก่อให้เกิดดินถล่มและบางครั้งเกิดกิจกรรมภูเขาไฟแบบที่พี่เต้บอกมานั่นเองครับ ต่อไปผมจะขอพูดถึงสาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหวจากกิจกรรมของมนุษย์กันบ้างดีกว่า ได้ พี่ เลยครับผม ก็จะมี3ข้อสั้นๆครับผมคือ1การสร้างเขื่อนครับพี่ เพราะว่าน้ำมหาศาลในอ่างเก็บน้ำเนี่ยมันเพิ่มแรงกดทับซึมเข้าสู่รอยเลื่อนใต้ดิน โดยที่เราไม่รู้ตัวครับผม ครับ 2คือการทำเหมืองแร่ ครับ เพราะว่าเราได้ทำการระเบิดหินแล้วก็ขุดเจาะโครงสร้างใต้ดินระดับลึกทำให้ชั้นหินมันทรุดตัวครับผม ครับ และสุดท้ายการทดลองนิวเคลียร์ครับพี่โดยที่แรงระเบิดขนาดใหญ่ที่อยู่ใต้ดินนะพี่ ครับ ได้ส่งคลื่นสะเทือนคล้ายแผ่นดินไหวจริงๆเลยนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะก่อนที่ ครับ จะมาสู่ยุคสงบศึกกันแบบนี้นะฮะ ยุคสมัยนั้นมีการทดลองระเบิดนิวเคลียร์เพื่อวัด ครับ ความแรงของระเบิดนิวเคลียร์แต่ละลูกนะฮะ ครับ ว่ามีศักยภาพในการทำลายมากแค่ไหน ซึ่งนั่นก่อให้เกิดผลกระทบร้ายแรง ครับ ต่อสภาพแวดล้อม
อย่างเช่นสารกัมมันตรังสีหรือว่าอะไรก็ตาม และลามไปจนถึงแผ่นดินเปลือกโลกนั่นเองนะฮะ ใช่ครับพี่ ครับผมแล้วก็แผ่นดินไหวนะครับ ครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะวัดโดยการใช้การสังเกตจากไซโมมิเตอร์นะครับผมมาตราขนาดโมเมนต์เป็นมาตราที่ใช้มากที่สุดซึ่งทั่วโลกรายงานแผ่นดินไหวที่มีขนาดที่มากกว่า5นะครับสำหรับแผ่นดินไหวอีกจำนวนมากที่มีขนาดเล็กกว่า5แมกนิจูดสำนักเฝ้าระวังแผ่นดินไหวแต่ละประเทศจะวัดด้วยมาตรฐานท้องถิ่นเป็นส่วนใหญ่หรือเรียกว่ามาตราริกเตอร์นะครับครับผม2มาตรานี้มีวิสัยความถูกต้องคล้ายกันในเชิงตัวเลขครับครับผมแผ่นดินไหวขนาด3หรือต่ำกว่าส่วนใหญ่แทบไม่รู้สึกหรือรู้สึกได้เบามากๆขณะที่แผ่นดินไหวตั้งแต่ขนาด7อาจก่อความเสียหายรุนแรงเป็นบริเวณกว้างขึ้นอยู่กับความลึกของแผ่นดินไหวนะครับขนาดใหญ่สุดที่ประวัติศาสตร์มีบันทึกเอาไว้มีขนาดมากกว่า9เล็กน้อยแม้จะไม่มีขีดจำกัดว่าขนาดจะมีได้ถึงขนาดไหนแผ่นดินไหวล่าสุดที่เคยมีขนาด 9.0 หรือมากกว่าคือแผ่นดินไหวขนาด 9.0 ที่เกิดขึ้นเมื่อที่ประเทศญี่ปุ่นปี 2554 นั่นเองนะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์ใหญ่ที่เราทุกคนจำกันได้นะฮะตอนนั้นทั้งคลื่นสึนามิอะไรก็ตามนะเยอะไปหมดแล้วครับใช่ครับผมแล้วยังไงต่อครับพี่เต้เรามาพูดถึงความน่ากลัวของแผ่นดินไหวกันบ้างดีไหมพี่ได้ครับก็คือความน่ากลัวของแผ่นดินไหวเนี่ยเราสามารถสรุปเป็นประเด็นสำคัญได้สั้นๆดังนี้ครับผมครับข้อหนึ่งก็คือการคาดเดาไม่ได้แล้วก็ไร้การเตือนล่วงหน้าเลยพี่ครับผมจนถึงปัจจุบันเนี้ยก็ยังไม่มีมนุษย์คนไหนสามารถพยากรณ์วันเวลาหรือว่าตำแหน่งเกิดแผ่นดินไหวที่แม่นยำได้เหมือนพายุเลยนะครับครับผมเพราะว่าเขาแผ่นดินไหวเนี่ยมีการจู่โจมที่ฉับพลันเมื่อเราเริ่มรู้สึกถึงการสั่นสะเทือนนะทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นทันทีจนแทบไม่มีเวลาตั้งตัวเลยพี่ครับผมหนีลำบากด้วยครับเพราะว่าถ้าหากเราอยู่บนตึกสูงหรือว่าอาคารหนาแน่นการอพยพมันจะลำบากมากเลยพี่ครับข้อ2ก็คือพลังทำลายล้างโครงสร้างและสิ่งก่อสร้างครับพี่ครับผมพอแผ่นดินไหวจะเกิดอาคารถล่มเพราะว่าแรงสั่นสะเทือนเนี่ยทำให้ตึกบ้านเรือนและอาคารเนี่ยมันพังคลืนลงมาทับผู้คนเลยพี่แล้วก็พอแผ่นดินแยกแล้วก็ซุดทำให้เกิดการแบบแยกตัวเลื่อนถลายแล้วก็ยกตัวขึ้นทำให้เส้นทางคมนาคมมันตัดขาดพวกท่อพวกอะไรใช่ไหมที่เราสร้างท่อประปาเนี่ยก็เสียหายหมดเลยนะครับใช่พี่อีกอย่างที่เราอาจจะไม่คิดก็คือสิ่งของล่วงหล่นครับพี่พวกเฟอร์นิเจอร์ตู้หรือว่าของหนักในบ้านเนี่ยล้มคว่ำลงมาใส่ทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเกิดแผ่นดินไหวนะครับถ้าจะเป็นไปได้ความปลอดภัยสูงสุดนะฮะให้หลบอยู่ใต้โต๊ะนะครับหรือพื้นที่ที่เป็นแบบปิดแคบเพื่อกันของที่จะหล่นมาตกใส่เราได้นะครับผมใช่ครับพี่แล้วตอนนั้นก็คงสติให้ดีนะครับอย่าตื่นตระหนกกับเรื่องนี้นะครับผมยังไงเราก็ต้องมีสติในทุกสถานการณ์นะครับใช่ครับพี่และที่พูดกันมาเนี่ยสถิติสูงสุดตอนนี้นะครับก็ยังเป็นความรุนแรงที่ประเทศญี่ปุ่นที่ตอนนั้นสูงถึง9 จุดกว่าลิกเตอร์เลยนะครับใช่ครับพี่นั่นคือเหตุการณ์ที่ทุกคนยังจำกันได้จนถึงทุกวันนี้นะฮะและล่าสุดพี่ได้ข่าวไหมครับที่ญี่ปุ่นก็เพิ่งเกิดแผ่นดินไหวไปมันๆใช่ครับตอนนี้ที่ญี่ปุ่นเกิดแผ่นดินไหวซ้ำอีกแล้วนะครับที่คุมาโมโตะนะฮะยังไงขอส่งแรงใจแล้วก็กำลังใจให้กับคนญี่ปุ่นด้วยนะครับเพราะว่าที่คุมาโมโตะเนี่ยเคยเกิดแผ่นดินไหวมาแล้วรอบนึงเนาะแล้วก็ปราสาทคุมาโมโตะเนี่ยก็เคยเสียหายจนซ่อมแซมกลับมาเป็นปกตินะฮะและได้เกิดการแผ่นดินไหวเกิดขึ้นอีกแล้วแล้วก็เสียหายอีกแล้วนะรอบนี้ก็หนักเหมือนกันนะสงสารคนญี่ปุ่นมากๆครับเป็นกำลังใจให้คนญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วคนญี่ปุ่นก็เหมือนกับญาติพี่น้องใกล้ๆเราเองนะครับผมใช่ครับพี่แล้วในส่วนตอนนี้ครับแผ่นดินไหวเนี่ยมันลามเข้ามาถึงประเทศไทยที่เราเจอกันมาล่าสุดเลยนะใช่ครับที่คนไทยเจอกันและตั้งตัวกันไม่ทันนะครับในอนาคตต่อไปแผ่นดินไหวในประเทศไทยมันสามารถเกิดขึ้นได้ไหมครับพี่เต้จริงๆแล้วประเทศไทยของเราพี่มีความเสี่ยงต่อภัยแผ่นดินไหวในระดับปานกลางเท่านั้นครับพี่ครับโดยสถิติการเกิดแผ่นดินไหวภายในประเทศเนี่ยเฉลี่ย250ถึง300ครั้งต่อปีซึ่งส่วนใหญ่จะมีขนาดเล็กแบบมีเล็กมากๆจะมีแค่ประมาณ 5-10 ครั้งที่มีความรุนแรงเกินขนาด4ลิกเตอร์ครับผม
อันนี้ต้องโชคดีของประเทศเรานะครับ ครับ ที่เราไม่ได้อยู่ในวงแหวนแห่งไฟนะครับ ใช่ครับพี่ แผ่นดินไหวเนี่ยจะเกิดขึ้นตามวงแหวนแห่งไฟนะครับ วงแหวนแห่งไฟนี้ก็คือทางไหลของแมกมาของโลกนั่นเองนะครับ ใช่ครับผม ซึ่งที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเจอภัยพิบัติเกี่ยวกับแผ่นดินไหวบ่อยเพราะว่าทางประเทศเนี่ยผ่านเส้นลาวาของวงแหวนไฟนี่เองนะครับผมก็ยังไงฝากกำลังใจให้คนญี่ปุ่นด้วยนะครับ ครับผม เป็นแรงใจให้นะครับเพราะว่าผมก็รักคนญี่ปุ่นแล้วก็รักประเทศญี่ปุ่นเช่นกันนะครับ ใช่ครับ ขอให้ภัยพิบัติในครั้งนี้เนี่ยผ่านไปได้ดีแล้วขอให้ประเทศญี่ปุ่นกลับมาฟื้นฟูแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับผมแล้วต่อไป ครับพี่ ในรายการ TB Take Off Podcast แค่อยากให้รู้ครับผม เราจะเอาเรื่องอะไรมานำเสนอต่อ มาติดตามชมกันต่อนะครับ ครับ และในวันนี้ผมพี่บอล ผมพี่เต้ครับผม ต้องลาไปก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ